特效，还挺有感觉的。哦，这应该是已经คุณเคย是มีความรู้สึกที่ติดอยู่ในห่วงเวลาหนึ่งนะครับที่ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนคุณก็ยังไม่ลืม如果已经分开了，不会把照片放在床头的吧？哦，小辉登场了。哦，直接从这场开始啊！ถึงแล้วครับผู้ชายบอลลูน什么？你上来！来！什么东西？ กลับดีๆนะมึงโอ้เดี๋ยวดิกูขอค่าเหนื่อยอีกทีได้ปะพอเลยเดี๋ยวก็มีคนอื่นมาเห็นหรอกก็ได้ครับผมก็ต้องทำตามคุณชายบอลลูนอยู่แล้วป่ะแล้วพรุ่งนี้มีเรียนเช้าจะให้ซื้ออะไรเผื่อไว้ไหม我已经失去 ไม่เอาดีกว่า呼吸了，同志们。 มึงเลี้ยงดีจนกูอ้วนอึดอัดหมดแล้วเนี่ยอ้วนๆอ่ะดีแล้วกูชอบเวอร์มากไปเข้าบ้านได้แล้วเดี๋ยวพ่อแม่ก็โทรตามอีกเดี๋ยวกูถึงแล้วกูโทรหา为什么？为什么刚刚那一段就好像他们俩本身的样子？哦，我现在整个从头顶到整个脊柱，现在全都是僵的。我。 แต่นี่มันชีวิตโซนไงพ่อให้ผมเลิกเองบ้างได้ไหมอ่ะทำไมอ่ะผมชอบผู้ชายแล้วมันผิดตรงไหนอ่ะธรรมชาติเขาสร้างให้ผู้ชายมาคู่กับผู้หญิงแล้วแกจะใช้ชีวิตต่อยังไงอนาคตแกน่ะใครจะดูแลแกโซนดูแลตัวเองได้พ่อไม่ต้องห่วงโซนหรอกแล้วยังไงอะโซนไม่ใช่ลูกพ่อเหรอ还蛮真实的吧，其实他爸爸其实是担心以后他要怎么照顾自己，如果没有后代的话，还是出于这种担心。แกรู้เรื่องน้องแกใช่ไหมครับแล้วทำไมแกปล่อยให้น้องเป็นคนผู้ชายแบบนั้นที่พ่อเลี้ยงพวกแกไม่ดีพอไงพ่อแม่ไม่ผิดเลยนะครับอย่าคิดแบบนั้นเลย他就是夹在中间，其实爸爸妈妈不能说是有错，但是他弟弟也没有错啊。ปล่อยมันไปแต่แกน่ะต้องไม่ทำให้พ่อกับแม่ผิดหวังเหมือนอย่างน้องแกล่ะเข้าใจนะ啊，为什么长子要承担一切？哇！我发现我有进入角色诶，刚刚这一段我就完全没有想到他是 BAM 还是怎样的，就是完全有沉浸进去。
เอออ๋อเราชื่อเมฆปีหนึ่งเรียนกำกับจริงๆเรียกกูมึงเลยก็ได้นะชินกว่างั้นกูชื่อวรูนปีหนึ่งเรียนกำกับเหมือนกัน แล้วนี่รู้จักใครบ้างหรือยังไม่มีอ่ะรู้จักเยอะรู้วายขี้เกียจทำความรู้จักเลยอ่ะโอ้โคตรเท่อะเหมือนกูเลยอ่ะเพราะตอนเด็กอ่ะกูไม่มีเพื่อนเหมือนกัน 没有朋友哭在哪里？ ยินดีที่ได้รู้จักนะ เพื่อนใหม่ยินดีที่ได้รู้จักนะ Something. There's something going on. 哎呦我的妈！这个就已经看上眼了，看对眼了。เรื่องข้างล่างเมื่อกี้ใช่ไหมพี่เห็นเปล่านี่กลับมาพอดีอ่ะจะรักใครชอบใครอ่ะทำไมไม่เห็นเล่าให้ฟังเลย พี่จะได้ช่วยสกรีนไงขอโทษพี่โซนฉันไม่อยากให้มันเป็นแบบนี้เลยฉันไม่อยากทำให้พ่อแม่เสียใจเลยจริงๆโซนไม่ได้ทำอะไรผิดเลยนะแค่โซนอ่ะกล้าทำตามหัวใจตัวเองอ่ะมันถูกต้องที่สุดแล้วขอโทษพี่我觉得他在给自己立 flag。ทำไม่ได้อ่ะโซนพ่อแม่เขาแค่เป็นห่วงเชื่อพี่ไม่มีอะไรหรอก 真的有像哥哥呢。ไหนยิ้มหรือยังยิ้มอะไรของพี่เนี่ยยิ้มนิดนึงโตแล้วเนี่ยงอแงเป็นเด็กไม่ได้เนี่ยงอแงเป็นเด็กเห็นไหมตาไหลเลย真是的。ฮัลโหลทำไมมึงรับสาย คือกูเพิ่งอาบน้ำมา แล้วก็คุยกับโอโซนเพลินไปหน่อย แถมน้องขอมานอนด้วย โทษทีนะน้องเป็นอะไรหรือเปล่าอ่ะเปล่า ก็คุยเรื่องทั่วไปเฉยๆอะน้องมันเซ็งๆก็เลยมาระบายอ่ะงั้นไว้เราพาน้องไปหาอะไรทำได้ไหม Oh, vilket tack! อย่างโอโซนต้องแบบเที่ยวเล่นช้อปปิ้งไงทำมันเป็นรู้ดี เป็นคนบ้านกูยังไงฮะ ไม่ใช่ใกล้เคียงเลยนะพ่อแม่มึงเคยบอกให้กูเข้าออกบ้านตลอด24 ชั่วโมงมีแต่มึงนั่นแหละที่ไม่อยากให้กูเข้าบ้านเมฆกูบอกแล้วไงไม่อยากให้ที่บ้านรู้เรื่องอะคืนมึงมาบ้านกูบ่อยๆแบบเนี้ยทำอะไรแล้วพ่อแม่น้องกูเห็น มันจะเป็นเรื่องใหญ่เอานะรู้แล้วกูตามใจมึงอยู่แล้ว
เอาที่มึงสบายใจที่สุดนั่นแหละขอบคุณนะลุนวันก่อนอาจารย์เขามาพูดเรื่องทุนเรียนภาษาที่อเมริกาด้วยเกรดให้เราถึงเกณฑ์ด้วยนะลองยื่นดูกันไหมระหว่างรอทุนเข้าค่ายทำหนังที่เรายื่นไปก็ไปเรียนภาษาก่อนถือโอกาสไปเที่ยวด้วยเลยไงมึงนี่คิดเรื่องเป็นซีเลยเนาะทุนหนังเก่ายังไม่รู้เลยว่าจะติดไหมมึงหาทุนใหม่ซะละก็กูอยากอยู่กับมึงสองคนนานๆนี่นามึงไม่อยากไงกูง่วงแล้วอะขอไปนอนก่อนนะ这段为什么戳到我的泪点呢？ก็ได้ แล้วพรุ่งนี้จะตื่นกี่โมงให้โทรปลุกไหมไม่เอาอะกูตื่นเองดีกว่ามึงปลุกแล้วกูไม่เห็นตื่นเลยไม่ต้องมาโทษกันเลยนะกูปลุกจะไม่รู้จะปลุกยังไงละ有มึง甜จะไหนนอน的กินบ้านกินเมืองเมฆมึงว่าไงนะฮะเมฆอันนี้นะอันนี้ครับบ๊ายบายบ๊ายบาย就他们俩现在这个状态应该是真的很好，就，唉，不知道后面到底是发生什么事情了，导火索。就其实 Mac 现在这个状况来看，他也是理解Balloon家里的情况的。然后讲真，如果他们俩真的就是一起出国了的话，然后以后就是已经完全独立自主的话，那其实这方面不是很大的问题，或者是相对于现在不是那么大的问题。所以中间到底是有什么事情，让我的小情侣不能双宿双飞啊？วันนี้ลูกขอกลับเองนะพรุ่งนี้ซ้อมงานกิจกรรมน่าจะกลับดึกค่ะมาสายแล้วนะก็รู้นี่การจราจรประเทศไทยเป็นไงอะที่นี่ที่ไหนกรุงเทพชีวิตดีๆลงตัวยังไงวะรถติดจิ๋มายเอานะคนหน่อยเดี๋ยวเราก็หนีไปเรียนฮอลลีวูดแล้วไง啊，他去不了。为什么？ผลสอบชิงทุนยังไม่ออกเลยมึงมั่นใจได้ไงวะจะได้ไปไม่รู้อ่ะกูดูขอเผื่อไว้ก่อนนะแผนไว้เผื่อถึงเวลาจะได้ไม่ฉุกละหุกนะกูลืมปริ้นชิ้นเรียนมากูปริ้นมาเผื่อแล้วกูว่าแล้วมึงต้องลืม我觉得他是理性上理解，但是感性上就是一直积累到一个程度，可能就会爆发了。哇，耳朵红了。อาการเวลามึงหิวนี่ไม่เคยเปลี่ยนเลยเนาะ我会觉得目前为止处理的很好一点，就是说展现出了 Balloon 在他们家在弟弟妹妹面前都是很成熟稳重的哥哥样子，但是只有在 Mac 的面前有这种比较天真、比较小孩、比较自我的这个样子。เร็วมึงอ่ะต้องทำให้กูติดนิสัยเนี่ยแค่กู้เงินตัดเองไม่ได้เลยงั้นรอบหน้ามึงกินเองเลยไหมแจ๊ไม่เอากูยอมเสียนิสัยแบบนี้ดีกว่า
ข้าวไปก่อนนะข้าวล้วนอาปากอาข้างเลยว่ามึงหลังประชุมโปรเราไปดูหนังด้วยกันไหมเราไม่ได้ดูหนังด้วยกันมานานแล้วนะได้นะวันนี้กูไม่มีรับน้องพอดีเฮ้ยลุนอะไรเมฆคลายแม็กแล้วเนี่ยดูก่อนมึงดูนี่ก่อนคลายแม็กกว่าเชื่อกู ไฮแม็กกว่า那他 yes 只有他一个人吗？ เราได้ไปอเมริกาด้วยกันแล้วนะลุนความฝันเราเป็นจริงแล้วนะ啊，因为他没有钱是吗？所以他要靠奖学金。什么意思？ กูอาจจะไม่ได้ไปกับมึงแล้ววะขอโทษนะ突然，加币。ทำไมอะลุนเกิดอะไรขึ้นพ่อแม่มึงก็อยากให้ไปไม่ใช่หรอตอนนั้นมึงก็ดูอยากไปด้วยนี่ตอนนั้นกูอาจจะคิดน้อยไปหน่อยมั้ง讲啊！ มึงคงจะไม่ปล่อยให้กูไปคนเดียวใช่ไหมลุนกูยื่นทุนนี้เพราะเราเลยนะเว้ยเราอยากอยู่ด้วยกันไม่ใช่หรอ很酷。 เรามีอะไรก็พูดกันตรงๆไม่ใช่เหรอลุนกูก็มีเหตุผลของกูอะกูขอโทษเหตุผลอะไรอะลุนมึงบอกกูมาดิกูจะได้ช่วยแก้ไง就是啊。 มันไม่ใช่ทุกเรื่องนะเว้ยเมฆที่มึงจะช่วยกูได้อะอะไรทำให้ความคิดมึงเปลี่ยนไปอะไรทำให้ความคิดมึงเปลี่ยนไปขนาดนี้วะเมฆแล้ววันนี้เมฆกับลูมีไปไหนต่อปะเดี๋ยวเราไปดูหนังด้วยกันต่ออะมีหนังเข้าพอดี ช่วงนี้อยากหาอินสไปร์ทำหนังอะ อ๋อโอเค ว่าจะชวนไปดื่มต่อหลังมออ่ะคิดว่าว่างกันว่าจะไปกันทั้งโปรเลยโอเคไว้เจอกันนะ但我觉得，บาย 就是 Mac 他本身应该算蛮善解人意的哈。 ลุงยังไม่กลับอีกเหรอใช่ลูก对他应该可以理解，肯定是他们家里有什么事情。ลูกช่วยแวะไปดูน้องที่โรงเรียนหน่อยได้ไหมได้ครับได้ครับพ่อกับแม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ เดี๋ยวถ้าผมเจอลุงแล้วเดี๋ยวผมติดต่อกลับนะครับมีอะไรเปล่าเมฆกูไปดูหนังต่อมึงไม่ได้แล้ววะขอโทษนะต้องรีบไปหาลุงก่อนอะติดต่อไม่ได้เลยไม่รู้จะเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ยงั้นเดี๋ยวกูไปช่วยหาไปเดี๋ยวไป太高了。ทำไมไม่รับสายวะชักจะเอาใหญ่แล้วเย็นๆนะมึงน้องอาจจะยุ่งหรือเปล่า为什么头发突然变了？ ยุ่งจนไม่มีเวลารับสายพ่อแม่กับพี่ชายเนี่ยนะมันเกินไปป่าวะมึงลูน
ต้องให้อิสระกับน้องบ้าง น้องม .4 แล้วนะ ไม่ใช่เด็กๆแล้วไม่มีใครอยากโดนเจ้ากี้เจ้าการเกินไปหรอก ตัวคนเดียวแบบมึงอ่ะ จะเข้าใจอะไรได้วะ อ่าอ่า มึงกลับไปก่อนก็ได้นะเว้ย กูหาน้องคนเดียวได้ ทำไมมึงพูดแบบนี้วะ ดิ กูมันตัวคนเดียว พ่อแม่กูจำหน้าไม่ได้แล้วกูคงไม่เข้าใจพวกครอบครัวแบบกูหรอกเมฆหรือจริงๆแล้วเราต่างเกินไปวะ มึงไม่เคยเข้าใจอะไรกูเลยอะเมฆเมฆ อ้าวพี่นุชมาได้ไงเนี่ย ทำไมไม่รับสายพี่ หายไปไหนมา โอ้ยพี่นุชปล่อยลุงเจษก็ลุงทาสีอยู่มือมันเลยรับสายไม่ได้เพิ่งไปล้างมือมาเนี่ย โซนมานั่งกินข้าวด้วยกันดีมา ไม่เป็นไรพี่โซนกินแล้วอ่ะ งั้นโซนขอตัวก่อนนะ ป่วยปะเนี่ยก็ปกตินะใครจะมาอีกวันนี้ยังไม่มาไม่ใช่หรอแล้วใครบอกว่าเป็นลิวหรอเมฆเมฆเหรอมานั่งก่อนกินอะไรมายังสั่งเพิ่มปะเฮ้ยเมฆพอแล้ว กินไปเยอะแล้วนะ 不得不说看着好 มีอะไรเล่าให้เราฟังได้นะ ขนาดเป็นเรื่องของเราเอง เรายังไม่รู้เลยว่า เรามีสิทธิ์จะเล่าให้เพื่อนเราฟังหรือเปล่า อืม เล่าให้เราฟังได้นะ เราไม่บอกใครหรอก ไว้ใจเราได้ ขอบคุณนะ จริงๆเราคบกันลุ้นตั้งแต่ปีหนึ่ง 为什么要讲嘞？ แต่เรามีเงื่อนไขที่โคตรจำเป็นเลยอะ 这妹子 คือ 是 เรา 喜 คบ 欢 กั 他 น 吗？ แบบปิดบังทุกคน ปิดบังไว้กระทั่งเพื่อนของตัวเองอะแต่เราก็ยอมนะ เราแค่อยากให้เขาสบายใจอะถึงจริงๆแล้ว เราก็ยังหวังอยู่เล็กๆนะ ว่าวันหนึ่งเราจะคบกับลูนได้แบบที่แฟนเขาทำกันนะแต่เราคงยอมเขามากเกินไปจนเขาไม่เห็นความสำคัญนะ จริง เรารู้สึกว่าช่วงนี้อะไรก็สำคัญกับลูนไปหมดอะยกเว้นเรา เมฆเราว่าทุกเงื่อนไขในความสัมพันธ์น่ะ มันอยู่ที่คนสองคนนะ คือถ้าคนสองคนน่ะเข้าใจกัน คุยกันทุกเรื่อง ปัญหาแบบนี้จะไม่เกิดขึ้นเลย แต่ถ้าอีกคนเปิดใจ อีกคนก็คงไม่ต้องมานั่งน้อยใจแบบนี้หรอก
เราไม่ได้น้อยใจแต่เราแค่รู้สึกว่าลุงเปลี่ยนไปอะ 不是， เราไม่รู้หรอกนะว่าลูน่ะเปลี่ยนไปไหม แต่เราอะอยากให้พวกแกคุยกัน อยู่ไปแบบเนี้ยมันเสียเวลา 不是他变了，而是你要承受的东西已经超过你可以承受的那个界限了。 ลอง 就是 ถามตัวเองดู 其实你这种事情你知道你其实不能承受，就一开始就不可以开始。为什么我要哭？ เรายังรักเหมือนเดิม ยังรักลุงเหมือนเดิม งั้นก็สู้ๆนะ 他为什么哭？他是喜欢他吗？我为什么哭啊？ ตลกดีเนาะเราไม่คิดว่าคนแรกที่รู้เรื่องเรากับลุงจะเป็นจินนี่อะ 喜欢他吗？如果是的话，就是应该之前给一些那个线索。 ร้องไห้ทำไม เขาคงอินมั้ง 嗯， เคยเจออะไรแบบนี้เหมือนกัน เจอรักที่มีเงื่อนไขอะเหรอ แต่ของเรามันซับซ้อนกว่านั้นอะ 嗯， มันเป็นรักที่แบบ ห้ามบอกรักอะ 这种有前提的爱吧，其实就真的是我不知道啊，就是我觉得可能只有我在大学的时候，为什么这么突然？为什么？为什么？没有一点 build up，没有一点理由，没有一点原因，看起来也不像喝醉了。啊！为什么要接吻？我是觉得啊，我受了这么多的委屈，终于有一个人理解我了吗？为什么要接吻呢？ มึงหายไปไหนมา ทำไมไม่ตอบไลน์กู ฮัลโหลลุน คือเมฆเมามากอะแต่ล้างหน้าล้างตาอยู่ นี่ตินนี่เหรอ ใช่ คือเราบังเอิญเจอเมฆที่ร้านหลังมออะแต่ถ้าเมฆมาเดี๋ยวให้โทรกลับ เฮ้ย ไม่เป็นไร พอดีเราจะถามงานมันนิดหน่อยอะไม่ต้องให้มันโทรกลับนะ เดี๋ยวเราไปถามคนอื่นก็ได้ งั้น แค่นี้นะ 如果他知道了那个 Mac 把他们俩的事情告诉了这个女生的话，他一定会火大的。允许我暂停一下，因为我怕我现在不说的话，等一下我就忘了。就是我觉得，就是这种像他们俩之间这种所谓的 Mac 感受到的有前提的爱，其实这些前提一开始他就是知道的，所以一开始是他自己选择了去接受，然后一开始呢，他可能觉得哦我还可以承受。结果到最后呢，就是当两个人已经习惯了这种前提，习惯了去承受这种前提，然后 Alone 就可能会觉得理所当然，然后另外一方面 Mac 就会慢慢的就觉得，就是理性上他告诉自己他要去承受这些，但是感情上就像我刚刚说的，他已经一点一点积累到他已经到那个限界了，他就已经就是其实接受不了，而且这个接受不了其实不是他到这一瞬间才发现，就是说他觉得 Balloon 变了，他接受不了，其实他接受不了的这个事情是从他们俩一开始的时候他就接受不了的，就是说
他们俩这个关系中的他必须要接受的这个条件，如果这个条件的比如说 1.0 版本我可以接受，但是可能以后的 5.0 版本我就接受不了了，那就说明你还是其实就不能接受，所以就根本就不要那个 1.0 的版本，就也不要去试着接受它，就根本就不要开始。如果是按我个人的想法啊，我是这样的，但是我也理解就是他们俩现在的一个情况是什么，所以才觉得更加的怎么说呢，郁闷。这其实我想说的就是，其实没有人变了，他们俩都没有变，只是他们俩一开始就没有看清楚自己想要什么，就是他们俩不是 on the same page。那一个人可能走很快，另外一个人还在原地打转。แล้วเรื่องเป็นไงอะ คือเพื่อนพี่มันคบกันมาตั้งแต่ปี 1อะแต่ว่าต้องคบกันแบบหลบๆซ่อนๆอะห้ามไม่ให้ใครรู้ แต่ที่ผ่านมาพี่ก็เห็นมันรักกันดีนะ傻子都知道是你自己的事情了。 แต่ต่อมาเพื่อนพี่มันทะเลาะที่บ้าน มันก็ไม่รู้เลยว่าความสัมพันธ์ของมันทั้งสองคนน่ะจะเป็นยังไงต่อ มันทั้งสับสนแล้วก็ไม่รู้ว่าตัวมันเองอะจะทำอะไรได้มากแค่ไหนอะ พี่นนท์พี่อ่อนแอบ้างก็ได้นะ 是吧？就是这个年龄的孩子没有办法解决这些问题的。我讲真的，你要ไม่พี่นี่แหละผิดเองพี่นี่แหละมันไม่กล้าเองอะพี่ขอโทษนะแต่ว่าพี่ไม่กล้าบอกพ่อแม่เองอะว่าพี่ของพี่เอง 没有人做错的。 ถ้าชวนซับซ้อนไงก็ไม่เหลือจัดการแบบนั้น 这种问题就是在这个年龄自己不可能去解决的。如果你父母不去理解的话，要不就是你寻求到父母的理解，要不就是你要等到后面你自己独立了，有能力了。这玫瑰又怎么回事啊？不好意思，我又要暂停一下。我刚刚突然又想起刚刚那个女生的事情。假设哈，我知道那个他还有他自己的剧是有其他的那个，他跟 Plan 应该是有对手戏的吧，所以我不知道他感情线是怎样。但是就这里我看到是感觉上是他在单恋，在暗恋妹。那如果是这样的话，刚刚他的演技 OK， 非常 OK， 然后那个剧情也很现实，就是我喜欢一个男生，而且我一直有小心翼翼的在试图去接近他，然后结果他终于有一点感觉向我靠近的时候，他告诉我他喜欢另外一个男生，而且两个人已经交往了。
就是这个情节其实很真实，然后我自己也真的就是遇到过，所以其实刚才那段我非常共情的。但我不懂他们俩为什么突然接吻，就是也不算是完全不懂吧，就是你如果前面有一些铺垫的话，有一些感情上的铺垫的话，总会有另外的方法让他看得更合理吧。首先我们不是很确定那女生到底是不是喜欢他，第二就是我刚刚本来就是还在哭嘛，大家也看到，然后就还又跟这个 Matt 这边很共情，又跟他那个女生这边也很共情，跟那个 Jenny， 然后突然一个吻就让这些共情全部就啪 what's going on， 就是这种感觉，就感觉他们是这个剧，就是我突然从一个我正在投入在这个剧里面，突然就跳到剧外面来了，因为就是那一瞬间你感觉到是这个编剧在搞事儿，想要增加一些 drama， 太刻意了。นี่พี่จะไปทั้งที่แบบค้างคากันแบบนี้จริงๆเหรอครับอยากให้พี่เคลียร์กันมากกว่าอาการพี่ทั้งสองคนก็ไม่ได้ต่างกันเลยอะพี่รู้อาการดูแย่มากอะอย่าบอกรุนเรื่องนี้ได้ไหมพี่ขอร้อง ทำไมอะพี่อยากเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่อเมริกาพี่หมายถึงเริ่มต้นใหม่ในทุกๆเรื่อง这话到底什么意思啊？在门口那场哭戏呢？เมื่อคืนแม่คืนไปบนรถเราอะ 昨天เราก็เลยเอามาคืนแบบว่าจะไปให้อีกครั้งหนึ่งอะ ขอบคุณนะแต่เราคงไม่ได้ให้แล้วอะแม่ยังไม่ได้คุยกับลูนเหรอ他 เรา 去 ตัดสินใจแล้วอะ他们俩吵完架去酒吧，他怎么会带着花要给露娜？这请问这是特意为了制造误会吗？ ทิ้งทุกอย่างไว้ที่นี่แหละ我觉得这不符合人设，按照他的人设，难道不会想要就把一切说清楚吗？เมื่อคืนมึงหายไปไหนมาวะ居然还是昨天的事情。 มึงเป็นเหี้ยอะไรของมึงวะ昨天的事情为什么搞得好像经过了好几天一样？ มึงพูดดิมีอะไรเราคุยกันทุกเรื่องไม่ใช่เหรอ你确定？ หรือมึงโกรธกูเรื่องวันนั้นน่ะกูขอโทษกูไม่ได้ตั้งใจมึงเป็นไรมึงก็พูดดิวะมึงบอกกูดิบอกดิเราเป็นแฟนกันไม่ใช่เหรอวะ พอเหอะลูนวันนั้นแม่มันก็ไป มึงมีอะไรมึงก็พูดดิอย่าไร้สาระแบบนี้ได้ปะกูเนี่ยนะไร้สาระไร้สาระมึงมีอะไรมึงก็บอกคนอื่นดิมึงจะเก็บไว้ทำไมวะใครกันแน่ที่ปล่อยมันเป็นแบบนี้อะ他俩是灵魂互换了吗？ กูทำอะไร เรื่องวันนั้นอะกูก็ไปหาน้องจริงๆมึงก็รู้ไม่ใช่เหรอว่ากูซีเรียสเรื่องครอบครัวขนาดไหนอะมึงก็ซีเรียสกับทุกอย่างอะยกเว้นเรื่องของเรา好幼稚啊！ กูคิดว่า มึงจะเข้าใจกูดีกว่านี้ซะอีกก็ได้มึงอยากให้กูพูดนะใช่ปะงั้นเราเลิกกันเนอะเบื่อเต็มทนแล้วเว้ยกับการที่ต้องมานั่งหลบๆซ่อนๆแบบเนี้ยกูอยากใช้ชีวิตแบบแฟนแบบที่เขาทำกันบ้างอะขอโทษนะเราอย่าติดต่อกันอีกเลยอะ
我到现在都没有明白这个玫瑰花和这个女生存在意义是什么。我本来以为他会自圆其说的，可是我 I don't get it。这个事情本来就是他们俩要去解决的事情，跟一个甚至不了解他们俩事情的外人能有什么关系呢？小地球都要更有关系一点。大家有看到我前面有多入戏吧？就这个玫瑰一出来，我现在有点出戏了。I'm sorry， 请问门口那段哭戏呢？而且我就是我 get 不到的点是，最后他们分手的点好像是说，就是 Meg 说他受不了再这样偷偷摸摸下去了，但其实不是的。他们俩那天爆发吵架的点是他觉得是 Balloon 忽视了他，而且不理解他，轻视了他。就算是秘密恋爱，就比如说我们是同一个公司的同事 ，OK， 我们秘密恋爱，但是你也可以让对方觉得你很重视他呀，这不矛盾的呀。就是他在意其实是有几个点，我介意我不能像别人那样光明正大的恋爱是一回事，在家人还有什么这些面前，你总是家人优先，我被你遗忘在角落，这是另外一回事。再有第三个事就是之前说好了要一起留学，规划好了未来，结果你突然变心，然后你是不是有什么事情瞒着我还是怎样？这是第三个事情，都是不同的事情，但你最后就变成我已经受够了，我厌烦了，我想像别人一样光明正大的谈恋爱。你不是只是因为这样分手的，然后就明明是他那么小心翼翼的那么一个人，他就刚刚就在一个女生面前就直接说出来了我们不是情侣吗？然后就说有什么事情你就说就他就好像突然就说了 Meg 的台词一样อะไรวะ他没有看他 IG 的吗？เอามาให้เราดูทำไม已经决定分手了，所以不看是吧？มันก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเราอยู่แล้วนี่ลูนคือคืนนั้นมันไม่ใช่แบบที่ลูนคิดนะคืนนั้นไม่โอเคมากๆเมาแทบจะยืนไม่ไหวอยู่แล้วแต่ก็ยังยืนยันว่าจะมาหาลูนให้ได้เราก็เลยอาสาขับพามาถ้าขับมาเองเราก็กลัวว่าจะเป็นอันตรายพอมาถึงบ้านเมย์ก็รีบเข้ามาหาลูนnow it makes sense okay it makes sense说得通了 OK 但是这个玫瑰还是太出戏了吧，为什么要搞这个玫OK， 所以他之前跳人设是这个原因 OK。 为什么我现在在笑？就没有，我纯粹是因为前面还在骂，然后现在突然发现他好像说得通了，然后我现在隐隐有一点觉得开心，不好意思。所以我之前说的那个问题就说得通了，就是他其实根本不是因为那个原因而分手的，就是那是他的苦恼之一，但是他那个不是决定他想分手的原因。而且我觉得他发那个护照的照片，其实就是有点故意的。你看我要走了，其实就是给他最后一次机会。
感觉是要结束了吧。我跟你说啊，他已经就是把护照照片，明明之前跟那个小地球说你千万不要跟他说，然后最后走之前还要传护照照片。我跟你说，他就是故意的，所以最后肯定就是 happy ending， 因为他就是还那个 Meg 就是还有心和他在一起的。我现在明白为什么 BB 不稳之前说一定要看到完，一定要看得完。我现在中间不是暂停了好几次吗？就因为我真的忍不住。然后虽然就是，哎，哦，在笑在笑。ทำไรอ่ะเฮ้ยดูหน้ากูตอนนั้นดิตลกอ่ะตอนนี้ก็ตลกปะดีแน่ตัวเองหน้าตาดีตายเลยถ้าหน้าตาไม่ดีคนแถวนี้ก็คงไม่มองปะไปอาบน้ำแล้วเฮ้ยรอด้วยดิอาบด้วย 好烦人呐，这个臭情侣。啊！你知道我什么感觉吗？我现在就是，我感觉我被这对臭情侣欺骗了，欺骗了我的感情，我的眼泪。我要不要说？我说我好像是个假粉一样。对，我前一秒还很投入，然后一看到这个，我整个一下就出戏。它存在于这个剧情，就只是为了增加 drama。